5 4 3 2 ตอนนี้ผมชื่อเจริญถาวรวงศ์เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ถาวรบีชวิลเลจแอนด์สปาและเครือโรงแรมถาวรครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าภูเก็ตจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ก็ด้วยการดูแลธรรมชาติกันคนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งโตจนถึงวันนี้ทุกคนเสพธรรมชาติทั้งนั้นพอตื่นเช้าก็เสพธรรมชาติด้วยการหายใจอากาศบริสุทธิ์กินอาหารก็ธรรมชาติอยู่มาก็ธรรมชาติกันหมดด้วยเหตุนี้ถาวรบีชวิลเลจจึงรักธรรมชาติทุกคนทุ่มเทกับธรรมชาติมากอย่างเช่นเรามีสวน100 กว่าไร่เนี่ยเราทำสวนบนบกเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดจนกระทั่งแขกของเรากลับมาอย่างมากมายโดยที่ว่าแม้แต่หน้าโลเรายัง100%หน้าไฮเราก็ไม่ต้องพูดถึงต้องเข้าคิวกันเพราะธรรมชาติเราได้ทำสวนบนพื้นราบจนกลายเป็นธรรมชาติที่ดีที่สุดในประเทศไทยหรือตอนนี้ทั่วโลกเข้ามาชมก็ยังชื่นชมกันฉะนั้นตอนนี้เรายังขาดอยู่อย่างหนึ่งคือสวนในทะเลผมอยากให้ภูเก็ตเนี่ยไม่เฉพาะทำสวนบนพื้นราบเท่านั้นแต่ลงไปทำสวนในทะเลเช่นธรรมชาติที่เราจะขึ้นในทะเลได้ก็คือ1เราต้องช่วยกันปลูกปะการังปลูกสาหร่ายทะเลปล่อยปลาธรรมชาติผมตอนนี้เมื่อเราอายุมากขึ้นเราทุกคนเสพธรรมชาติตอนนี้เราควรจะให้อะไรกับคืนกับธรรมชาติบ้างมิฉะนั้นเราจะเสียชาติเกิดที่ว่าเราเกิดมาแล้วเราเสพแต่ธรรมชาติแต่เราไม่เคยให้อะไรคืนกับธรรมชาติเลยณวันนี้ถาวรบีชวิลเลจเปิดโปรแกรมใหม่คือให้รัฐบาลมาสนับสนุนคือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาสนับสนุนอนุรักษ์แนวปะการังณหาดนาคาเลและพืชพันธุ์ใต้น้ำรวมทั้งพันธุ์ปลาทุกชนิดที่เรากำลังเริ่มทำอยู่เพราะว่าหาดนาคาเลนี้อยู่ใกล้กับป่าตองเป็นจุดเสี่ยงมากที่จะถูกทำลายธรรมชาติโดยนักดำน้ำที่ไม่เข้าใจหรือว่าชาวบ้านบางทีไม่เข้าใจลงไปเหยียบปะการังตายหมดโอกาสที่ถาวรบีชวิลเลจจะกลับฟื้นสู่ธรรมชาติเนี่ยมีอยู่มากเพราะว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มาสำรวจแล้วปรากฏว่ายังมีแนวปะการังที่สวยงามอยู่เยอะซึ่งที่ตายไปก็เยอะแต่โอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาให้เหมือนธรรมชาติเมื่อ 40-50 ปีก่อนมีโอกาสมากเลยถ้าทุกคนร่วมมือกันผมอยากให้ทุกคนร่วมมือกันผู้ที่ดำน้ำเป็นก็มาช่วยกันปลูกปะการังแล้วก็ผู้ที่ดำน้ำไม่เป็นก็อาจจะมาช่วยกันเก็บขยะหรือมาดูสภาพแวดล้อมหน้าชายหาดเราที่ช่วยได้เพราะว่าตอนนี้เราต้องการมากเลยหากว่าธรรมชาติพังไปหมดในเกาะภูเก็ตเราซึ่งทุกวันจะเสื่อมลงไปทุกวันแล้วนักท่องเที่ยวจะมาได้ยังไงนักท่องเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวที่อื่นที่เป็นธรรมชาติกว่าเรายังมีโอกาสสุดท้ายที่เราจะฟื้นทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาได้ผมได้ทำตัวอย่างให้กับลูกๆของผมได้เห็นแล้วว่าธรรมชาตินี่มีคุณค่าแค่ไหนแล้วทุกวันนี้ที่แขกผมเต็มก็เพราะธรรมชาติอย่างที่ผมบอกว่าตื่นเช้าเราก็เสพธรรมชาติแล้วเราเสพธรรมชาติตั้งแต่ลมหายใจกันถึงการทานอาหารตลอดชีวิตของเราถามตัวเองดิว่าเราให้อะไรกลับคืนกับธรรมชาติบ้างวันนี้ถาวรบีชวิลเลจแอนด์สปาต้องการคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับธรรมชาตินี้ไม่ใช่มรดกในวันนี้แต่การสร้างธรรมชาตินี้เป็นการมอบมรดกให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาบางคนพยายามสร้างโน้นสร้างนี้เพื่อให้ลูกหลานแต่ลืมไปว่าลมหายใจของลูกหลานอาหารที่บริสุทธิ์การพักผ่อนหย่อนใจของลูกหลานการมีชีวิตที่ดีการมีชีวิตที่มีคุณภาพ
หายไปหมดแต่วันนี้เราไม่ใช่สักแต่มีสร้างสิ่งต่างๆให้ลูกหลานอย่างเดียวแต่เราควรจะมาสร้างธรรมชาติให้ยั่งยืนเพื่อสืบต่อไปทำไมโรคมะเร็งถึงเกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายก็เพราะว่าเราไปทำลายธรรมชาติแล้วเราเสพอาหารที่มีมูลพิษทุกวันผมยิ่งขอแนะนำว่าเราจังหวัดภูเก็ตเนี่ยโดยเฉพาะรายได้ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นหมื่นล้านเป็นหมื่นล้านบาทเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นหากเรามองไปไม่ใช่ตัวตึกที่พวกคุณพยายามกันสร้างให้สูงกว่ากันหรือไม่ใช่ว่าคุณทำโน่นทำนี่ในทางอุตสาหกรรมขึ้นมาอุตสาหกรรมโรงแรมซึ่งเบียดเบียนธรรมชาติสร้างบนเขาให้น้ำไหลลงทะเลทำให้ขี้โคลนต่างๆไปอุดทางหายใจของปะการังและปะการังก็เสียชีวิตไปแล้วผมถามดูสิวันนี้เรายังมีลูกค้าเข้ามาเกาะภูเก็ตลูกค้าเข้ามาเกาะภูเก็ตเข้ามาทะเลมาธรรมชาติแต่อีก20 ปี 30 ปีข้างหน้าถ้าสิ่งพวกนี้สาบสูญหายไปแล้วใครจะมาภูเก็ตความเดือดร้อนนั้นก็จะเกิดขึ้นกับนักลงทุนและผู้ประกอบการเล็กน้อยผู้ประกอบการตั้งแต่เล็กตั้งแต่เล็กจนใหญ่กระทบหมดเรือประมงก็ไม่ขายปลาไม่ได้โรงแรมก็ไม่มีแขกแล้วก็แม้แต่คนโปรโมไซค์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่ซึ่งหากินกับนักท่องเที่ยวก็จะหายไปหมดแล้วมันจะกระทบระยะยาวมากไปถึงคนชั้นล่างตั้งแต่คนชั้นบนไปถึงคนชั้นล่างหากเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ทุกคนคิดอยู่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาอาจจะชอบสวนมันบกใช่สวนมันบกป่าไม้มันเป็นพื้นฐานที่เราต้องสงวนไว้และต้องทำเพิ่มแต่ทุกคนลืมไปว่าสวนในทะเลสวนในทะเลเนี่ยถ้าหากว่าภูเก็ตเป็นเมืองสวรรค์ผมเคยฝันไว้ว่าถ้าภูเก็ตมีสวนทะเลที่สวยงามมากประกอบกับสวนมันบกที่สวยงามมากภูเก็ตจะน่าเที่ยวแค่ไหนแต่ทุกวันนี้เราทำลายมันทุกวันการก่อสร้างเข้ามาทุกวันนักลงทุนเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนแต่เข้ามานี่ผมไม่ว่ากันเข้ามาเนี่ยถ้าหากว่าเข้ามาแล้วมีจิตใจรักธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสร้างอย่าไปเบียดเบียนธรรมชาติเข้ามาทำโลไลท์ไม่ใช่ไฮไลท์บิลดิ้งแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราช่วยกันทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็จะมีรายได้ที่ยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลานแล้วแถมยังลูกหลานเราที่อยู่บนเกาะนี้ก็จะมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าอยู่ระยะสั้นโกยระยะสั้นแล้วก็จบวันนั้นวันนี้แนวปะการังถาวรวิลเลจกำลังเริ่มฟื้นตัวอยู่ซึ่งกรมประมงสนใจมากว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งท่านผู้อำนวยการเนี่ยท่านสนใจมากว่ามีสิทธิ์ไหมที่เราจะฟื้นกลับคืนมาได้ผมเลยเปิดโอกาสว่าถ้ามาช่วยกันจริงๆผมก็พยายามจะสนับสนุนเต็มที่เพื่อเป็นตัวอย่างกับหาดอื่นๆที่จะช่วยกันฟื้นฟูกันทุกๆหาดเพื่อให้เกาะของเราเป็นเกาะสวรรค์คำว่าเกาะสวรรค์ไม่ใช่มีตัวตึกอย่างเดียวหรือไม่บันเทิงแสงสีนะเกาะสวรรค์ของภูเก็ตนี่คือเกาะสวรรค์แห่งธรรมชาติเราต้องรู้จุดเด่นของเราก่อนจุดเด่นของเราขายอะไรเราถามถ้าสมมุติเราขายแปรงสีฟันเราขายความคุณภาพของแปรงสีฟันเราขายยาสีฟันเราขายคุณภาพของยาสีฟันแต่ภูเก็ตนี่ขายอะไรขายธรรมชาติใช่ไหมแต่ทุกคนทำลายมันแบบโดยไม่รู้ตัวทำลายลงไปแล้วเมื่อจุดขายตัวนี้พังแล้วคุณจะขายอะไรต่อไปเมาดีฟเขารักธรรมชาติของเขาแล้วส่วนอื่นๆแม้กระทั่งอินเดียเนี่ยผมถามจริงอินเดียเนี่ยมีที่ติดชายทะเลทั้งหมด700 กว่ากิโลฟิลิปปินส์มีที่ติดชายฝั่งทะเลมหาศาลพม่าก็ยังไม่เปิดถ้าจุดเหล่านี้เขาเปิดตัวเมื่อไหร่ธรรมชาติเขาแข็งกว่าเราเยอะถ้าเราไม่รีบปรับปรุงตั้งแต่วันนี้เราจะเสียใจโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวหนีไปในโซนที่มีธรรมชาติมากกว่าเราอย่างแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากจะให้ถาวรบีชวิลเลจเป็นตัวอย่างของโรงแรมทุกโรงแรมว่าเราไม่ใช่มีสวนบนบกเท่านั้น
แต่เราจะมีสวนลงไปในทะเลตามแนวตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้สวนทะเลและสวนบนบกกลมกลืนกัน และพอนักท่องเที่ยวเข้ามาจะต้องตะลึงในความเป็นธรรมชาติของมัน ซึ่งย้อนไปเมื่อ100-200 ปีก่อนแต่นั้นผมคนเดียวทำไม่ได้ต้องขอความร่วมมือจากทางรัฐบาลชาวบ้านประชาชนทุกหน่วยที่จะลงมาช่วยกันปลูกปะการังปลูกสาหร่ายปล่อยพันธุ์ปลาทะเลปล่อยปูบนชายหาดปล่อยปูเสฉวนบนชายหาดปล่อยปูลมบนชายหาดเพื่อให้มันกลับคืนมาเหมือน100 ปี50 ปีที่แล้วผมอยากจะฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับชนรุ่นหลังว่าเรามาช่วยกันเถิดหากเราไม่ช่วยกันนักท่องเที่ยวเราแน่นอนจะต้องหายไปในที่ที่เขามีธรรมชาติมากกว่าเราซึ่งกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ในยุคของเราได้เห็นอยู่แล้วและโดยเฉพาะในรุ่นลูกของเราเนี่ยรุ่นหลานของเราจะได้สัมผัสในการพ่ายแพ้โดยที่ว่าพ่ายแพ้อะไรคุณรู้ไหมพ่ายแพ้รายได้ที่เขาจะหนีไปที่อื่นหมดคุณรู้ไหมคนเราตั้งแต่เกิดมาก็ธรรมชาติแล้วแต่วันตายเนี่ยทำไมคนเราถึงตายเพราะถูกธรรมชาติถูกลงโทษโดยธรรมชาติคุกคามไงแต่ถ้าหากว่าคุณกินอาหารที่ปลอดสารพิษกินอะไรที่ปลอดสารพิษหมดคุณมีอายุยืนเพราะว่าเชื้อโรคเชื้ออะไรไม่สามารถแทรกคุณได้ก็เหมือนกับธรรมชาติที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละถ้าเราทำให้ดีภัยทางเศรษฐกิจก็ไม่มาหาเราไวเกินไปแต่ถ้าเราทำไม่ดีอย่างเช่นพัทยาเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตหรือประเทศหลายประเทศที่ว่ากลายเป็นเมืองไปหมดแล้วแล้ววันนั้นแหละคุณจะสำนึกเพราะการลงโทษจากธรรมชาติมาอยู่แล้วคือเมื่อธรรมชาติพังรายได้คุณก็หายหมดว่าขอบคุณครับว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้มาแชร์ความคิดของผมและผมอยากให้ทุกคนมาช่วยกันทำทุกๆหาดให้เป็นปะการังให้หมดให้สวยงามให้เกาะของเราเป็นเกาะสวรรค์เพื่อรายได้ที่ยั่งยืนของชนรุ่นหลังเพื่ออากาศบริสุทธิ์ของชนรุ่นหลังเพื่อให้ชนรุ่นหลังมีชีวิตอย่างมีคุณภาพอย่าคิดแต่ว่ามอบมรดกทางทรัพย์สินทางวัตถุให้กับลูกเลยเรามามอบมรดกทางธรรมชาติให้กับเด็กรุ่นหลังกันเถิดมาช่วยกันเถิดขอบคุณครับได้ไหมตัดเอาเองนะขอบคุณครับ